นี่คือผลลัพธ์การเทรดที่ผ่านมาชนะ6เสมอ1ทำกำไรราวๆ404เหรียญหรือว่าคิดเป็นเงินไทยประมาณ 14,000 กว่าบาทกับเทคนิคเส้นค่าเฉลี่ยและเพิ่มด้วยจุดเข้าเทรดฟิโบนัชชีที่แม่นยำมากยิ่งขึ้นสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง M Trader Trick อยู่ผม @M นะฮะโดยในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะทำขึ้นเพื่อให้เพื่อนๆนับเห็นภาพชัดเจนในจังหวะสุดท้ายมากยิ่งขึ้นหรือว่าจุดเข้าออเดอร์เพิ่มเติมจากเทคนิคเส้นค่าเฉลี่ยที่ผมได้แชร์ไปก่อนหน้านี้ซึ่งรูปแบบการคัดกราฟหากราฟเทรดนะครับก็ใช้เหมือนเดิมเลยนะครับอย่างแรกนะมองหารูปแบบเทรนให้เจอก่อนโดยใช้เส้นค่าเฉลี่ยอย่างที่2รูปแบบแท่งเทียนพยายามหาลักษณะแพทเทิร์นที่มีแท่งใหญ่แข็งแรงกระชากทำลายแนว5แท่งต่ำสุดก่อนหน้าหรือว่า break of structure แล้วมีแท่งย่อพักตัวโดยก่อนที่เราจะไปดูจุดเข้าเทรดยังไงให้แม่นยำเพิ่มขึ้นด้วย Fibonacci ผมลืมบอกไปว่าแพลตฟอร์มที่ผมใช้วันนี้นับก็จะเป็นของ Olimtrade นะครับก็สามารถดูได้ที่ลิงก์รายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับหรือว่าที่คอมเมนต์ปักหมุดเมื่อเพื่อนๆกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วนะครับก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้ก็กดเข้าร่วมตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านให้เรียบร้อยก็สามารถสร้างบัญชีเทรดได้แล้วนั่นเองโอเคนะครับหลังจากที่เพื่อนๆนะมีบัญชีเทรดแล้วนะเมื่อล็อกอินมาครั้งแรกนะครับก็จะเจอลักษณะหน้าตาแบบนี้เลยซึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานผ่านมือถือก็สามารถเทรดได้เหมือนกันก็จะมีในส่วนของแอป Olimtrade นะสามารถโหลดผ่าน App Store แล้วก็ล็อกอินเข้ามาได้เหมือนกันเลยโดยสำหรับเพื่อนๆคนใหม่นะครับที่ยังไม่รู้ว่า Olimtrade ทำกำไรได้อย่างไรเดี๋ยวผมขออธิบายคร่าวๆแบบนี้ก็คือ Olimtrade เป็นแพลตฟอร์มที่เทรดได้หลากหลายอย่างแต่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเน้นไปที่รูปแบบ FTT นะครับหรือว่า Fixed Time หรือว่าถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้จักนะครับก็จะเป็นการเทรดสั้นเป็นหลักนั่นเองนะก็คือเป็นการคาดการณ์ล่วงหน้านะครับว่าอีก1นาทีข้างหน้ากราฟนะครับจะมีราคาสูงขึ้นหรือว่าราคาต่ำลงมากว่าในราคาปัจจุบันยกตัวอย่างเช่นนะครับตอนนี้นะผมจะคาดการณ์ว่าอีก1นาทีข้างหน้ากราฟจะวิ่งขึ้นสูงกว่าในราคาปัจจุบันก็แค่กดซื้อขึ้นแล้วก็รอระยะเวลาวิ่งให้ครบ1นาทีอย่างอันนี้ผมกดซื้อขึ้นตรงจุดนี้แล้วราคากำลังวิ่งขึ้นไปจบบริเวณจุดนี้แบบนี้ก็คือเป็นการคาดการณ์ถูกต้องนะครับก็จะได้กำไรมานั่นเองแต่ถ้าราคาวิ่งลงมาต่ำกว่าจุดที่ผมซื้อนี้นะครับผมก็จะมีผลขาดทุนนั่นเองซึ่งก็สามารถทำกำไรได้ทั้ง2ทางเลยนะครับไม่ว่าจะกดซื้อขึ้นหรือว่ากดซื้อลงนั่นเองนะฮะโดยสำหรับการทำกำไรนะครับสังเกตเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับตอนนี้กราฟนะครับให้เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 80% ถ้าสมมุติว่าเรากำหนดเงินลงทุน10เหรียญนะครับก็จะได้ผลตอบแทนอยู่ที่8เหรียญถ้าเราคาดการถูกต้องนะครับเราก็จะได้กำไร8เหรียญบวกกับเงินลงทุนเรา10เหรียญนั่นเองแต่ถ้าหากว่าเราคาดการผิดนะครับก็จะเสียเงินลงทุนหรือว่าขาดทุนไป10เหรียญนั่นเองซึ่งผลตอบแทนเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับก็จะให้ผลตอบแทนที่ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับวันและเวลาแต่ละช่วงของกราฟตัวนั้นนั่นเองนะฮะทีนี้นะผมก็จะมาตั้งค่าให้ได้ดูก่อนคร่าวๆว่าใช้อะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับเมื่อเพื่อนๆเปิดมาเจอหน้าต่างนี้นะครับก็จะเป็นแผ่นภูมิโซนครับหรือว่ากราฟเส้นนั่นเองนะครับทีนี้นะครับให้ดูในส่วนของตัวนี้นะครับเราก็จะเปลี่ยนจากแผ่นภูมิโซนนะครับเป็นแท่งเทียนญี่ปุ่นนะซึ่งเราก็จะใช้แท่งเทียนญี่ปุ่นในการเทรดกันนะครับแต่เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นิดนึงนะตรงนี้นะครับก็จะเป็นแท่ง5วินาทีนะครับซึ่งเราก็จะเปลี่ยนเป็นแท่ง1นาทีนะครับเราก็จะใช้ time frame 1นาทีในการเทรดกันนั่นเองนะฮะแล้วทีนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆมาส่วนของตรงนี้นะการวิเคราะห์เชิงเทคนิคนะครับก็กดเข้าไปนะซึ่งเราก็จะใช้ในส่วนของอินดิเคเตอร์เข้ามาช่วยในการหาจังหวะนะครับหรือว่าหาจุดเข้าซื้อกันนั่นเองนะครับก็ให้มาเพิ่มเครื่องมือตรงนี้นะครับให้เลือกตรงนี้อินดิเคเตอร์นะตัวแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของ SMA นะครับซึ่ง SMA ตรงนี้นะครับก็จะเปลี่ยนค่าตรงนี้นะจาก20นะครับเป็น5นะฮะแล้วก็สีนะครับผมก็จะใช้เป็นสีเหลืองนะครับความเข้มนะก็เป็นระดับ2นะครับทีนี้นะครับก็เรียบร้อยนะในส่วนของตัวแรกนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของเส้น EMA นะครับก็กดคลิกเข้าไปนะครับจากค่า20ตรงนี้นะให้เปลี่ยนเป็นค่า6นะครับแล้วก็เปลี่ยนสีนะผมจะใช้เป็นสีม่วงนะครับความเข้มระดับ2แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะก็จะเป็น EMA เหมือนกันนะครับค่าตรงนี้นะก็เป็น20นะฮะไม่ต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็เปลี่ยนตรงสีนะผมใช้เป็นสีแดงนะครับแล้วก็ความเข้มนะผมก็จะใช้ระดับ3เลยนั่นเองนะฮะโอเคนะครับเมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ลักษณะหน้า
น้าตาแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าเราจะใช้ในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ยทั้ง3เส้นนี้ในการซื้อขายทำกำไรได้อย่างไรนะครับโดยทีนี้เรามาดูในส่วนของออเดอร์ในการเทรดจริงกันเลยซึ่งออเดอร์นี้นะครับเป็นการเทรดผ่านบนมือถือซึ่งเพื่อนๆนะครับจะสังเกตเห็นว่ารูปแบบการคัดกราฟกราฟเทรดนะครับก็ได้ตรงกับเงื่อนไขของเราเลยอย่างแรกนะครับรูปแบบเทรนนะโดยใช้เส้นค่าเฉลี่ยนะครับค่อนข้างชัดเจนกราฟกำลังไต่ขึ้นแล้วก็อยู่ด้านบนเส้นค่าเฉลี่ยของเราแบบนี้เลยอย่างที่2นะครับรูปแบบแท่งเทียนก็เข้ากับลักษณะแพทเทิร์นของเราที่มีแท่งใหญ่แข็งแรงกระชากทำลายแนว5แท่งต่ำสุดก่อนหน้าหรือว่าสามารถ break off structure ขึ้นมาได้แบบนี้แล้วก็มีแท่งย่อพักตัวเป็นแท่งเขียวซึ่งก็มาถึงไฮไลท์ของคลิปนี้เลยนะฮะก็คืออย่างที่3จุดเข้าเทรดผมก็จะใช้ในส่วนของแนวนอนตีแนวหาจุดสูงสุดแล้วก็จุดต่ำสุดของแท่งพักตัวลักษณะนี้เพื่อให้ได้กรอบราคาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้ในส่วนของฟิโบเข้ามาช่วยหาจุดกึ่งกลางของกรอบราคานี้โดยตีจากด้านบนลงสู่ด้านล่างแล้วก็มองหาเลข 0.5 ก็คือจุดกึ่งกลางของราคากรอบนี้ผมก็จะใช้ในส่วนของเส้นแนวนอนอีกเส้นหนึ่งลักษณะนี้นะครับแล้วก็เอาในส่วนของฟิโบออกไปนะครับก็จะได้ในส่วนของราคา3เส้นแบบนี้เลยซึ่งก็คือราคาจุดสูงสุดราคาจุดกึ่งกลางแล้วก็ต่ำสุดลักษณะนี้โดยจุดเข้าเทรดที่ผมใช้นะฮะก็จะรอให้กราฟวิ่งวกกลับมาเทสที่แนวนะครับหรือว่าตรงในส่วนของเส้นกึ่งกลางเส้นนี้นะครับถ้าเทสแล้วไม่ผ่านทิ้งไส้หรือว่าเกิดในส่วนของ rejection นะครับก็สามารถกดซื้อขึ้นได้เลยทันทีลักษณะนี้แต่ถ้าจะให้ชัวร์ขึ้นไปอีกนะครับก็ลองให้เพื่อนๆสังเกตย้อนหลังนะฮะในส่วนของ 4-5 แท่งก่อนหน้านะครับมีแท่งไหนที่ลงมาเทสแนวกึ่งกลางของเราบ้างถ้ามีการเทสแล้วไม่ผ่านทิ้งไส้ลักษณะนี้นะครับเราก็สามารถมารอที่ภายไส้ของแท่งนี้ก็ได้นะครับก็จะทำให้ได้จุดราคาที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองแต่ในออเดอร์นี้นะครับผมก็กดไม่ทันนะฮะได้ราคาตรงในส่วนของกราฟสวิงขึ้นมาปิดเหนือในส่วนของเส้นกึ่งกลางลักษณะนี้ก็ถือว่ายังได้จุดราคาที่ดีอยู่นั่นเองเรามาดูจังหวะเทรดบนคอมกันบ้างซึ่งผมก็เอาเส้น EMA 6 ออกไปเส้นหนึ่งนะฮะรู้สึกว่ามันลกไปหน่อยนะครับเวลาตีเส้นสีมันตัดกันนิดนึงนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่เอาออกก็ได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะซึ่งจังหวะนี้เนี่ยก็เข้ากับแนวทางแพทเทิร์นในการกดซื้อลงเลยอย่างแรกเลยนะครับรูปแบบเทรนนะโดยใช้เส้นค่าเฉลี่ยนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนเลยกราฟกำลังไต่ลงนะครับอยู่ด้านล่างของเส้นค่าเฉลี่ยแบบนี้แล้วก็อย่างที่2นะรูปแบบแท่งเทียนนะครับก็เข้ากับลักษณะแพทเทิร์นของเรานะครับที่มีแท่งใหญ่แข็งแรงกระชากทำลายแนว5แท่งต่ำสุดก่อนหน้าหรือว่าสามารถ break off structure ลงมาได้ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของแท่งย่อพักตัวด้วยนะเป็นแท่งเขียวแท่งนี้นะฮะอย่างที่3นะครับจุดเข้าเทรดนะผมก็จะใช้ในส่วนของเส้นแนวนอนตีแนวจุดสูงสุดของแท่งแล้วก็จุดต่ำสุดของแท่งพักตัวลักษณะนี้เพื่อให้ได้กรอบราคาเกิดขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ใช้ในส่วนของฟิโบเข้ามาช่วยหาจุดกึ่งกลางของกรอบราคานี้นะฮะโดยตีจากด้านบนลงล่างนะฮะแล้วก็มองหาเลข 0.5 ก็คือจุดกึ่งกลางของราคาในกรอบนี้ผมก็จะตีในส่วนของเส้นแนวนอนอีกเส้นหนึ่งนะครับลักษณะนี้แล้วก็เอาเส้นฟิโบออกไปนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างลกนิดนึงนะก็จะได้ราคา3เส้นลักษณะนี้นะฮะซึ่งก็คือราคาจุดสูงสุดราคาจุดกึ่งกลางแล้วก็ต่ำสุดของโซนนี้โดยจุดเข้าเทรดที่ผมใช้นะฮะก็เหมือนกันเลยนะครับก็จะรอให้กราฟวิ่งวกกลับขึ้นมาเทสที่แนวกึ่งกลางเส้นนี้ซึ่งถ้าเพื่อนๆลองสังเกตในส่วนของจังหวะนี้เนี่ยลองดูย้อนหลัง 4-5 แท่งก็ได้นะครับว่ามันมีแท่งใดแท่งหนึ่งขึ้นมาเทสในส่วนของแนวกึ่งกลางของเราแล้วก็ไม่ผ่านหรือไม่นะครับซึ่งก็มีนะครับก็คือแท่งนี้นะขึ้นมาเทสแล้วนะครับมีการทิ้งไส้ลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับนั่นก็แปลว่าอะไรนะแปลว่าโอกาสที่จะเกิดซ้ำมีค่อนข้างสูงนะครับเราสามารถใช้แนวนี้ได้เลยนะฮะโดยก็สามารถ pending order คำสั่งไว้รอก็ได้นะครับเหมือนกับในจังหวะนี้เนี่ยผมก็มีการ pending order ตรงราคาจุดเปิดกึ่งกลางขึ้นไปนิดนึงนะฮะการกราฟกระชากนะครับแล้วก็หลังจากนั้นรอไม่นานนะกราฟก็มีการขึ้นไปแตะแล้วก็
เปิดออเดอร์ของผมเป็นที่เรียบร้อยซึ่งหลังจากที่เปิดออเดอร์ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็นั่งรอดูทรงกราฟแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็ผมก็กดย้ำไปอีก1ออเดอร์นะฮะกะว่าจะให้ได้ราคาสูงกว่านิดนึงในส่วนของจุดแรกนะครับแต่ก็ได้ในส่วนของจุดนี้เลยนะครับก็คือจุดราคาเปิดเดิมเลยนะฮะก็ไม่เป็นไรนะถือว่ายังได้ราคาที่ค่อนข้างดีอยู่นั่นเองซึ่งในการหากราฟแต่ละครั้งหรือว่าแต่ละจังหวะนะครับผมก็แนะนำนะฮะถ้าเจอกราฟเข้ากับแพทเทิร์นทุกอย่างหมดแล้วนะครับให้เล่นจังหวะละ 1-2 ไม้ก็พอนะครับเพราะว่าถ้าเกิดกราฟมาเทสในส่วนของโซนกึ่งกลางรอบที่3ขึ้นไปนะฮะกราฟอาจจะมีโอกาสที่จะทะลุต่อไปได้นั่นเองนะครับข้อนี้นะเราก็ควรระวังไว้นะฮะเราไม่สามารถที่จะเทรดแนวเดิมได้ตลอดนะครับต้องดูก่อนว่ากราฟมาเทสแล้วกี่ครั้งนะครับถ้าเกิดว่าเกิน3ครั้งขึ้นไปนะครับเพื่อนๆนับก็ควรที่จะเปลี่ยนคู่เทรดนะครับหรือว่าค่อยหาจังหวะใหม่เทรดนั่นเองนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้นับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาแนวทางในการเริ่มต้นเทรดซึ่งถ้าเกิดว่ามีคำถามไม่เข้าใจตรงส่วนไหนนะก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยแล้วก็สุดท้ายนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเริ่มต้นเทรดก็สามารถดูรายละเอียดเปิดบัญชีกับโอลิมเทรดได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้โดยถ้าเพื่อนๆเปิดบัญชีเทรดกับโอลิมเทรดนะครับก็จะมีในส่วนของบัญชีเดโมให้ได้ทดลองเทรดก็คือ $10,000 แบบฟรีๆก็สามารถใช้ตรงนี้ฝึกฝนให้เข้าใจมั่นใจก่อนที่จะเติมเงินจริงนะครับยังไงคลิปนี้นับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบหรือว่ามีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ